สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเจนลาวิสอีกแล้วนะวันนี้เราก็จะมาแนะนำว่าเราอ่านหนังสือสอบ N2 แล้วก็ N1 ยังไงให้ผ่านได้ภายในรอบเดียวก็ไปดูกันเลยเรามาเริ่มกันที่ N2 ก่อนเนาะสำหรับ N2 พอเราสอบผ่าน N3 แล้วใช่ไหมแล้วก็รู้ตัวเลยว่าเราอยากสอบผ่าน N2 ภายในรอบถัดไปเลยก็คือเหลือเวลาอีกประมาณ6 เดือนเพราะฉะนั้นเราก็จะวางแผนว่าเราจะต้องทำการอ่านอะไรบ้างเราก็เลยไปถามเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่ที่เคยสอบ N2 มาก่อนว่ามีจุดไหนที่เราควรจะระวังไหมมีจุดไหนที่ยากเป็นพิเศษไหมทุกคนก็คือตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าตรงพาร์ทคันจิจะมีคนที่คะแนนทุกพาร์ทผ่านแต่ว่าพาร์ทคันจิไม่ผ่านกันเยอะก็เลยทำให้คะแนนทั้งหมดถึงแม้โดยรวมมันจะผ่านแต่ว่าสุดท้ายก็คือสอบไม่ผ่านแล้วก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราจะต้องโฟกัสตรงคันจิแล้วต่อมาก็คือรุ่นพี่กับเพื่อนก็บอกว่าสำหรับการอ่านเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยอย่างถ้าเป็นตอนที่เป็น N3 เนี่ยการอ่านก็คือเหมือนแค่เราอ่านแล้วก็เข้าใจเนื้อเรื่องเราก็สามารถตอบคำถามได้แต่สำหรับ N2 เนี่ยคือมันจะมีการถามว่าผู้อ่านคิดยังไงผู้อ่านต้องการสื่ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราที่อ่านภาษาไทยที่มันต้องเป็นการตีความมากขึ้นแล้วก็พยายามอย่าใส่ความคิดของตัวเองลงไปพยายามเอาสิ่งที่ได้จากที่อ่านในบทความเนี่ยมาตีความอีกทีนึงเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีความยากขึ้นเราก็เลยจะโฟกัสที่การอ่านแล้วก็คันจิเป็นพิเศษก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนเนี่ยก็มีการบอกมาว่าพาร์ทไวยากรณ์เนี่ยก็คือมีไวยากรณ์เยอะมากๆทำให้มันต้องใช้เวลาในการจำแล้วก็ใช้เวลาในการเรียนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตั้งใจกับพาร์ทไวยากรณ์มากเพราะคิดว่าเป็นพาร์ทที่เราน่าจะเก็บคะแนนได้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาเริ่มแนะนำกันจากพาร์ทไวยากรณ์กันก่อนเลยสำหรับพาร์ทไวยากรณ์นะเล่มที่เราแนะนำที่สุดเลยก็คือเล่มนี้นะชินคันเซ็นเป็นเล่มแปลไทยนะแต่ว่าถ้าคนที่อยู่ญี่ปุ่นหรือว่าคนที่อยากอ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็สามารถซื้อที่เป็นยังไม่แปลไทยที่เป็นภาษาญี่ปุ่นมาได้นะสำหรับเล่มนี้เราคิดว่ามันดีมากเพราะว่าเขาจะเอาไวยากรณ์เนี่ยที่มันคล้ายๆกันเนี่ยมาไว้ในบทเดียวกันเสร็จแล้วก็จะเหมือนเปรียบเทียบว่าแต่ละอันเนี่ยมีการใช้ที่ต่างกันยังไงบ้างแล้วพอท้ายบทเนี่ยก็จะมีแบบฝึกหัดให้อีกทีนึงสำหรับเล่มนี้วิธีการเรียนของเราก็คือเราจะนั่งไล่อ่านไวยากรณ์ไปตามแต่ละบทเพราะว่าแต่ละบทก็คือเขารวมไวยากรณ์ที่คล้ายกันมาไว้ด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็อ่านสมมติว่าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเรายังไม่เข้าใจมันดีเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะเอาชื่อไวยากรณ์ตรงเนี้ยไปเสิร์ชใน YouTube แล้วก็นั่งฟังคลิปที่เขาอธิบายไวยากรณ์อีกทีนึงซึ่งถามว่าตอนนั้นเราเหมือนยังเพิ่งผ่าน N3 มาทำให้ภาษาญี่ปุ่นของเรามันก็ไม่ได้ดีขนาดที่ว่ามันก็จะมีช่องที่อธิบายเป็นคำง่ายๆแล้วก็มีช่องที่ค่อนข้างอธิบายยากขึ้นแต่ว่าช่องที่อธิบายยากขึ้นเนี่ยเราคิดว่าเขาสรุปได้ดีเราก็เลยพยายามที่จะทำความเข้าใจสิ่งที่เขาอธิบายแล้วก็ฟังไปด้วยแล้วก็คำไหนที่เราไม่รู้จักคำศัพท์เนี่ยเราก็เสิร์ชดิกไปด้วยทำให้เหมือนเราเนี่ยได้จำศัพท์ไปด้วยได้ฝึกฟังไปด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้ไวยากรณ์ไปด้วยพร้อมๆกันก็คิดว่าวิธีการเรียนเนี้ยก็เป็นวิธีที่ดีพอเราเสิร์ชไวยากรณ์ที่เราไม่เข้าใจแล้วเราก็จดลงในเล่มนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาสรุปอีกทีนึงซึ่งพอเราสรุปเนี่ยเราก็จะสรุปใส่เป็นโน้ตของเราแบบนี้เช่นถ้าสมมติว่าอย่างไวยากรณ์กลุ่มนี้คือเราก็สรุปว่าไวยากรณ์กลุ่มที่มีความหมายว่าเท่านั้นหรือว่าเราก็จะสรุปว่ามันมีหมวดไหนมีไวยากรณ์อะไรบ้างที่คล้ายๆกันแล้วแต่ละอันมีจุดต่างกันยังไงแล้วก็จะใช้ปากกาแดงเน้นเอาไว้ว่าตรงไหนที่เราควรจำหรือว่ามีจุดที่แบบมันต่างกันใช้ได้ต่างกันนะแล้วก็จะเอามาสรุปไว้ในสมุดสรุปของเราอีกทีนึงทำให้เราเนี่ยจำได้แม่นมากขึ้นแล้วเนี่ยพอเราทำการอ่านแล้วก็สรุปอะไรของเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดในเล่มนี้เล่มที่เราก็แนะนำไปตอนที่เราสอบ N3 เหมือนกันเพราะเราคิดว่าเราชอบการเฉลยแล้วก็รูปแบบของเล่มนี้มากๆเลยเล่มนี้เขาก็มีโจทย์ครบทุกบทเลยนะไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ไวยากรณ์การอ่านหรือว่าการฟังส่วนเราเนี่ยเราไม่ได้ทำทั้งหมดแล้วก็จับเวลาเหมือนเวลาทำข้อสอบเราก็จะทำเป็นพาร์ทไปแล้วก็จดออกมาใส่สมุดจดอันนี้ของเราเหมือนเดิม
พอก่อนสอบเนี่ยตรงไวยากรณ์เนี่ยเราก็จะทำอีก2อย่างก็คืออาจารย์เนี่ยบอกให้เราทวนไวยากรณ์ก่อนที่จะสอบ N2 อีกทีนึงแล้วก็เลยจะใช้เล่มนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้ก็คือเป็น Speed Master สำหรับเล่มนี้เนี่ยเราคิดว่ามันดีตรงที่มันจะมีช่องเล็กๆที่เหมือนเป็นสรุปไวยากรณ์จับกลุ่มไว้ก่อนสอบเนี่ยเราก็แค่อ่านตรงที่เป็นสรุปไวยากรณ์ที่เป็นจับกลุ่มกล่องเล็กๆแล้วก็จดไว้ว่าอันนี้มีความหมายไว้ยังไงสั้นๆแล้วก็เปิดตาผ่านๆว่ามีไวยากรณ์อันไหนบ้างที่เรายังจำไม่ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะแล้วก็นอกจากนี้เราก็จะมีดูคลิปในช่องนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ก็คือเป็นช่องภาษาญี่ปุ่นที่เราชอบมากแล้วก็จะดูคลิปที่เป็นสรุปไวยากรณ์ N2 ของเขาประมาณ1 2 ชั่วโมงแล้วก็ทำดูสัก1 อาทิตย์ก่อนสอบเนี่ยก็ดูวนไปสัก 3-4 ครั้งให้พอจำได้ก็ประมาณนี้ก็สำหรับไวยากรณ์แล้วก็อ่านประมาณเท่านี้เนาะสำหรับพาร์ทต่อไปเนี่ยก็คือพาร์ทตกไกลละกันก็คือพาร์ทการอ่านสำหรับพาร์ทการอ่านเนี่ยเราเนี่ยทำแค่เท่านี้เลยก็คือใช้เป็นหนังสือชินคันเซ็นมาสเตอร์เหมือนกันนะหนังสือเล่มนี้นะเราคิดว่ามันดีตรงที่เขาอะจะแบ่งบทเอาไว้เหมือนกับค่อยๆสอนเทคนิคการอ่านของเราไปอย่างเช่น N2 เนี่ยบางทีมันด้วยความที่มันเริ่มเป็นการตีความมากขึ้นบทความที่อ่านเนี่ยเขาก็จะไม่ได้พูดตรงๆว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรแต่เขาก็อาจจะเปรียบเทียบเช่นเปรียบเทียบการเรียนเป็นเหมือนการที่ต้องขึ้นภูเขาหรือว่าเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมนามธรรมอย่างเงี้ยเขาก็จะเปรียบเทียบเวลาเราอ่านนะมันก็จะไม่ใช่คำตอบที่สมมุติว่าบทความนี้พูดถึงอะไรก็คงไม่ใช่แต่ว่าพูดถึงการปีนขึ้นภูเขาตรงๆอย่างเงี้ยเนาะก็คือมันอาจจะพูดถึงเรื่องการเรียนโดยการเปรียบเทียบถึงการปีนขึ้นภูเขาอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่มเนี้ยเขาก็จะเหมือนสรุปมาให้ว่าในพาร์ทที่เป็น N2 เนี่ยการอ่านเนี่ยเขาก็จะมีการเปรียบเทียบด้วยนะหรือว่ามีการแบบจะหาใจความสำคัญต้องโฟกัสว่าหาคำไหนก่อนอะไรอย่างนี้คิดว่ามันดีถ้าแบบมีเวลาก็ข้อเสียก็คือมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยถ้าสมมติว่าอ่านแล้วไม่เข้าใจก็อาจจะต้องเปิดดิกเองบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาก็มีเฉลยที่ค่อนข้างละเอียดอยู่นะแต่เขาเป็นภาษาญี่ปุ่นเองเฉลยเขาก็จะเหมือนบอกให้เลยว่าข้อไหนเนี่ยผิดเพราะว่าอะไรผิดเพราะว่าอะไรใช่เราคิดว่าเล่มเนี้ยเราฝึกตอนที่เราสอบ N2 เนี่ยเราก็คือตื่นตี 4:30 ตี 5ทุกวันมาใช่ไหมแล้วสิ่งที่เราอ่านอย่างแรกเลยก็คือทุกวันละเราต้องอ่านบทความที่เป็นบทความการอ่านอย่างน้อยวันละ1 เรื่องทุกวันแล้วถ้าอันไหนเนี่ยที่อ่านเองแล้วก็ดูเฉลยแล้วยังไม่เข้าใจเราก็จะถามเพื่อนที่เป็นคนญี่ปุ่นหรือว่าถ้าใครไม่มีเพื่อนคนญี่ปุ่นก็อาจจะถามรุ่นพี่หรือถามใครก็ได้ว่าสอนหน่อยได้ไหมว่าตรงนี้เราเข้าใจผิดยังไงบ้างหรือว่าถามอาจารย์อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะสำหรับพาร์ทการอ่านเนี่ยเราก็เตรียมตัวประมาณเท่านี้เลยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีที่ในห้องเรียนที่เราเรียนกับอาจารย์อีกอาจารย์เขาก็จะให้เป็นชีทมาแล้วก็ฝึกทำไปเรื่อยๆเนาะก็คิดว่าสำหรับการอ่านก็คือน่าจะต้องทำโจทย์เยอะๆแล้วก็พยายามจับจุดให้ได้ว่าเช่นก่อนที่จะถึงใจความสำคัญเนี่ยมันจะมีคำที่เป็นคำเชื่อมอะไรอยู่พยายามจดออกมาเจอแล้วก็จดออกมาหรือว่าถ้าเจอคำเชื่อมนี้ความหมายมันจะกลายเป็นตรงกันข้ามหรืออะไรอย่างเงี้ยจับจุดแล้วก็จดออกมาฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆก็คิดว่าน่าจะพอถูถ่ายทำไปได้ให้มันผ่านไปได้เนาะสำหรับต่อมาก็คือพาร์ทที่ยากมากๆก็คือคันจิสำหรับเราเนี่ยคันจิก็คือเน้นทำโจทย์เยอะๆแล้วก็จำจากโจทย์เอาเพราะว่าเราไม่ชอบเหมือนนั่งท่องศัพท์เฉยๆสำหรับบางคนอาจจะท่องวันละ10 คำ 20 คำหรืออะไรเงี้ยอาจจะทำได้แต่คือเราไม่ถนัดแบบนั้นเราก็จะเน้นเป็นทำโจทย์จากเล่มนี้เหมือนเดิมก็คือเล่มนี้บทที่เป็นพาร์ทคันจิเราก็นั่งอย่างในเล่มนี้จะมีข้อสอบประมาณ3 ชุดเราก็จะนั่งทำบทที่เป็นคันจิทั้งหมดแล้วก็จดออกมาแล้วก็ทำซ้ำ3 รอบพยายามจำให้ได้แล้วก็ถ้าใครสามารถซื้อเล่มนี้ได้นะก็คือแนะนำเป็นพวกแบบคำศัพท์แล้วก็จำคำอ่านไปด้วยแล้วก็จำคำแปลไปด้วยมันก็จะมีพาร์ทที่ถามทั้งคำอ่านแล้วก็พาร์ทที่เอาคำศัพท์ไปใส่ในประโยคเพื่อแบบดูว่ามันแปลได้แบบคำศัพท์มันใช้เหมาะกับบริบทไหมอะไรเงี้ยเนาะก็คือเล่มนี้ก็คิดว่าดีแต่ว่าเราไม่ได้ท่องเลยซื้อมาแต่ว่าไม่ได้ท่องเลยส่วนใหญ่คือคันจิเราจะไปเรียนในห้องด้วยเราลงเรียนกับอาจารย์แล้วเขาก็จะใช้เล่มชินคันเซ็นที่เป็นเล่มโก้ย
เล่มนี้เนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้ใช่เขาจะใช้เล่มโก้ยเล่มนี้แหละมาสอนเราในห้องแล้วก็ฟังที่อาจารย์อธิบายแล้วก็จำไปสอบเอาซึ่งก็มีออกตรงบ้างด้วยนะแล้วก็แต่ที่เรารู้สึกว่ามันได้ผลมากๆเลยก็คือการทำข้อสอบเก่าทำโจทย์เยอะๆเราเน้นแบบเอาข้อสอบเก่ามาทำแล้วก็จำจากข้อสอบเก่าแล้วก็หาโจทย์ตามหนังสือต่างๆมาทำแล้วก็จำแบบนั้นเอาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาที่เราพยายามท่องแล้วเราจำไม่ได้เท่ากับเวลาที่เราทำโจทย์แล้วเราก็จดออกมาอ่านอีกทีนึงก็คิดว่าสำหรับพาร์ทคันจิก็ประมาณนี้เนาะสำหรับพาร์ทการฟังนะแล้วก็ซื้อเล่มนี้มาเป็นเล่มการฟังซึ่งความจริงก็เป็นของชินคันเซ็นอีกนั่นแหละเรารู้สึกว่าเราชอบเซตชินคันเซ็นมากแต่ว่าพาร์ทการฟังเนี่ยอันนี้คือซื้อมาแต่ว่าไม่ได้ทำเลยสรุปก็คือไม่ทำเลยจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยเน้นทำในห้องอาจารย์เขาจะเอาหนังสือโจทย์ N2 ต่างๆมาให้เราฝึกฟังแล้วก็มีลองทำข้อสอบเก่าบ้างแล้วก็ความจริงอ่ะเรารู้สึกว่า N2 เนี่ยพาร์ทการฟังมันก็จะมีความเปลี่ยนไปจากตอน N3 อย่างเช่นอย่างตอน N3 เนี่ยมันจะไม่มีให้ฟังทางเนื้อเรื่องแล้วก็เหมือนสรุปออกมาว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรหรือว่ามีหรือแต่เราจำไม่ได้แล้วก็จะมีพาร์ท N2 ช่วงพาร์ทท้ายๆเนี่ยที่ต่างจาก N3 แล้วก็จะมีพวกแบบให้ฟังเนื้อเรื่องยาวๆแล้วก็ตอบว่า A ผู้ชายเลือก choice ไหน B ผู้หญิงเลือก choice ไหนเช่นไปโรงหนังผู้หญิงเลือกดูหนังอะไรผู้ชายเลือกดูหนังอะไรเงี้ยตรงพาร์ทนั้นซึ่งเราคิดว่ามันมีความยากขึ้นเนื่องจากเราต้องฟังนานมากๆแล้วก็ต้องมีการจดไปด้วยแล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องเลือกคำตอบจากที่เราจดเอาไว้อะไรเงี้ยก็คิดว่าควรจะไปฝึกพาร์ทท้ายๆเยอะๆซึ่งส่วนใหญ่เราก็เน้นทำโจทย์เก่าแล้วก็ทำโจทย์จากหนังสือต่างๆที่อาจารย์เนี่ยเอามาให้ทำในคาบเนาะแต่ว่าเราฝึกเองน้อยมากๆเลยแต่ว่าเนื่องด้วยว่าเราค่อนข้างมีความมั่นใจในการฟังในระดับหนึ่งเพราะว่าตอน N3 เราก็ได้คะแนนการฟังดีที่สุดแต่ว่าพอ N2 คะแนนตกลงไปเลยเพราะว่าอาจจะเพราะเราไม่ค่อยได้ฝึกด้วยแล้วก็มันยากขึ้นด้วยจริงๆโอเคก็มาต่อกันที่ N1 นะทุกคนส่วนใหญ่ N1 เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้อ่านเยอะมากแต่เราคิดว่าเราได้มาจากการที่เราเตรียมตัวสัมภาษณ์งานในญี่ปุ่นนะทุกคนพอเราผ่าน N2 เสร็จเนี่ยเราก็เริ่มเตรียมเรซูเม่แล้วก็เตรียมพวกสคริปต์ในการสัมภาษณ์ต่างๆแล้วก็ให้เพื่อนแล้วก็อาจารย์เนี่ยช่วยแก้สิ่งที่เราเขียนมาอีกทีนึงให้มันไม่ผิดแกรมมาแล้วก็คำศัพท์เนี่ยมันไม่แปลกระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ได้เหมือนได้เรียนรู้คำศัพท์ที่มันเป็นใช้ในการทำงานจริงๆใช้ในการอธิบายเนื้องานของเราซึ่งมันก็เป็นคำศัพท์ที่ใกล้เคียงกับ N1 มากขึ้นใช่ก็เลยทำให้เราเนี่ยได้ฝึกจากตรงนั้นมาด้วยแต่ว่าเราก็มีการอ่านสอบ N1 ด้วยนะเพราะว่าเราก็คิดว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยได้ N1 เนี่ยงานที่เราได้เนี่ยมันน่าจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนเดิมเลยก็คือเล่มนี้นะทุกคนที่เราแนะนำมาตลอดก็คือเล่ม1เราก็ซื้อมาเล่มสำหรับ N1 แล้วก็จะทำโจทย์ถ้าเป็นพาร์ทแรกเลยก็คือพาร์ทคันจิเนี่ยเราก็จะทำโจทย์จากในนี้ก็คือทำเหมือนเดิมแล้วก็จดออกมาแล้วก็จำเหมือนเดิมเลยแล้วก็ทำพวกข้อสอบเก่าแล้วก็จดออกมาแล้วก็จำให้ได้พยายามท่องพวกคำอ่านคำแปลแล้วก็มันใช้ในบริบทไหนใช่ก็คือประมาณนี้เนาะสำหรับพาร์ทคำศัพท์แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็คือเล่มนี้คราวนี้เราท่องแล้วคราวนี้พาร์ทสำหรับ N1 เราก็ท่องไปประมาณ2-3 บทใช่ในนี้ซึ่งมันก็มีออกนะถึงเราจะท่องไปแค่2-3 บทมันก็มีออกในข้อสอบอยู่นะก็ประมาณนี้นะสำหรับคันจิแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเรียนเล่มนี้ด้วยในห้องที่เราเรียนเนี่ยก็คือเราเรียนพอเราผ่าน N2 แล้วก็อีกเทอมนึงเนี่ยเราก็ได้เรียนคลาสที่เป็นคลาสสำหรับ N1 เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เขาก็จะเอาเล่มนี้มาสอนซึ่งเล่มนี้เราคิดว่ามันคำศัพท์เนี่ยมันคือคำศัพท์ N1 จริงๆแล้วก็ในข้อสอบนะมันก็เอามาออกอยู่ด้วยนะซึ่งเล่มนี้เราอาจจะไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนที่อ่านเองเพราะว่ามันต้องใช้ความแบบอดทนมากๆเลยขนาดเราเรียนกับอาจารย์อาจารย์อธิบายเราก็ยังไม่ได้เข้าใจ100%มันเหมือนเป็นเล่มที่เน้นอ่านบทความแต่ละเรื่องที่เกี่ยวกับปัญหาสังคมในญี่ปุ่นหรือว่าเรื่องต่างๆอะไรที่เป็นประเด็นในญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีคำศัพท์ที่มันออกใน N1 แล้วก็รวมทั้งพวกคำเชื่อมคำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันแอบตีความยากถ้าเราไม่มีคนให้ถามเลยแล้วเราอ่านเองนะ
อาจจะไม่เข้าใจแล้วก็พวกแกรมมาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มีมาอธิบายว่าแกรมมานี้คือใช้ยังไงเขาจะมีแค่ตัวอย่างเพิ่มเติมให้ด้านหลังเล่มเฉยๆเลยเพราะฉะนั้นเล่มนี้ก็อาจจะไม่แนะนำสำหรับคนที่อ่านเองแต่ว่าคำศัพท์ที่เป็น N1 เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอาจจะหาเล่มอื่นที่มีคำแปลภาษาไทยหรือว่าอ่านได้เข้าใจง่ายกว่านี้มาอ่านก็น่าจะดีกว่าสำหรับต่อไปก็คือ grammar สำหรับ grammar หนึ่งเนี่ยเราไม่ค่อยได้อ่านเลยจริงๆเพราะว่ามันไม่มีเวลาเราไปโฟกัสกับการเตรียมตัวหางานเพราะฉะนั้น grammar เนี่ยเราใช้เล่มนี้เหมือนเดิมเลยก็คือ Shinkansen Master Go JLPT N1 วิธีการของเราก็คืออ่านเหมือนเดิมแต่พอตอน N1 แล้วอาจจะไม่มีเวลามาสรุปใส่สมุดเยอะมากแล้วก็พยายามอ่านแล้วก็จำแต่ว่าเอาจริงๆก็คือจำไม่ค่อยได้พอเราอ่านนะเราก็จะมาสรุปใส่สมุดเล่มนี้เหมือนเดิมซึ่งส่วนใหญ่แกมมาเราสรุปออกมาน้อยมากเราจะเน้นเป็นคันจิมากกว่าเพราะว่าเราค่อนข้างกลัวคันจิมากกว่าแล้วก็สรุปออกมาใส่เล่มนี้เนาะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคำศัพท์ที่เป็นคันจินั่นแหละแกมมาคืออ่านน้อยมากแล้วก็ตอนทำข้อสอบก็คิดว่าไม่ได้ทำได้ขนาดนั้นด้วยซึ่งถ้าใครมีเวลาก็คือแนะนำให้อ่านเยอะๆดีกว่าถ้าวิธีเรานะเราก็คงจะอ่านเล่มนี้แล้วก็ไปเสิร์ช YouTube แกรมมาที่ไม่เข้าใจแล้วก็จดออกมาเหมือนเดิมแล้วก็ทำโจทย์เยอะๆต่อไปก็คือพาร์ทการอ่านเนาะสำหรับพาร์ทการอ่านเนี่ยเราก็ทำประมาณ2 เล่มนี้ซึ่งเล่มนี้ก็คือพูดทุกรอบพูดทุกครั้งชอบมากคือ Shinkansen Master เล่มนี้ก็คือทำน้อยมากเพราะทำแล้วท้อมากมันยากมากการอ่าน N1 ก็คือทำไปประมาณไม่กี่หน้าเองนะทุกคนส่วนที่เหลือเนี่ยก็คืออาจารย์เนี่ยจะเอาโจทย์มาให้ทำในห้องเรียนก็คือจากตรงนั้นเอาแล้วก็คิดว่าพื้นฐานจากตอนที่อ่านเยอะๆมาจากตอน N2 เนี่ยมันก็พอช่วยให้เราเหมือนแบบรู้แนวข้อสอบมามากขึ้นแล้วก็พอจะจับจุดหลอกจับใจความได้ก็เลยทำให้เราเนี่ยได้ฝึกการอ่านน้อยมากเล่มนี้เราก็ทำไปประมาณนึงเล่มนี้เขาก็ดีตรงที่เหมือนเขาก็จะมีสรุปทริคมาให้ด้านบนก่อนเสร็จแล้วเราก็ลองเอาสิ่งที่เขาสรุปทริคมาให้เนี่ยมาลองทำกับโจทย์จริงดูแล้วก็อ่านเล่มนี้อยู่ช่วงหนึ่งก็อ่านไปได้เยอะอยู่เหมือนกันนะประมาณ1 ใน 4ใช่ส่วนใหญ่การอ่านเราเหมือนจะได้ฝึกทำโจทย์ในห้องที่อาจารย์เขาเอามาให้ทำด้วยก็เลยการอ่านก็เลยพอผ่านมาได้แล้วก็จากตอน N2 ที่เราแบบพยายามกับการอ่านมากๆทำอย่างน้อย1 ข้อทุกวันมันก็เลยทำให้พื้นฐานการอ่านเรามันดีขึ้นสำหรับถัดไปก็คือพาร์ทการฟังครั้งเนี้ยคือใช้อานิสงส์จากตอนที่ฝึก N2 เลยส่วนใหญ่ก็คือถ้าแนะนำก็คือคงทำโจทย์เก่าเยอะๆแล้วก็จดคำศัพท์ที่ออกมาเยอะๆว่าคำศัพท์นี้มันเป็นคำศัพท์ N1 เวลาเราเห็นนะเราอาจจะรู้แต่เวลาฟังแล้วอาจจะออกเสียงแบบนี้ให้จดออกมาแล้วก็จำคำศัพท์เยอะๆพอในเรื่องเนี่ยเขาพูดอะไรมาเนี่ยเราจะได้จับใจความได้แต่ว่ารอบที่เราไปสอบเนี่ยการฟังมันยากมากจริงๆแบบยากกว่ารอบครั้งที่แล้วคิดว่านะครั้งที่แล้วที่เราสอบ N2 เนี่ยการฟังมันยังฟังรู้เรื่องแต่ว่าครั้งเนี้ยที่เราไปสอบ N1 เรารู้สึกว่าส่วนใหญ่เราฟังไม่รู้เรื่องเยอะมากซึ่งปกติมันจะไม่เป็นแบบนี้เราก็เลยคิดว่ามันยากขึ้นจริงๆแล้วก็ถ้าได้ทำโจทย์เยอะๆน่าจะทำคะแนนได้ดีกว่านี้แต่ว่าเราคิดว่าสำหรับการฟังที่เราพอจะถูถ่ายไปได้เพราะว่าช่วงที่เราจะสอบ N1 เนี่ยเราสัมภาษณ์เยอะมากสัมภาษณ์งานเยอะมากสัมภาษณ์กับพวกแบบเอเจนซี่ที่เขาช่วยจัดหางานให้เราสัมภาษณ์กับบริษัทอะไรเงี้ยเราก็ได้ฝึกฟังสำเนียงคนญี่ปุ่นทุกๆวันแล้วก็เวลาเขาพูดจริงเนี่ยเขาไม่ใจดีกับเราไม่มาพูดช้าๆให้เราฟังไม่มาเน้นคำศัพท์ที่เราอาจจะฟังไม่ออกอะไรเงี้ยเขาก็พูดเร็วๆใช้คำศัพท์ที่เขาใช้กันจริงๆไปเลยแล้วก็ได้ฝึกจากตรงนั้นมาเยอะก็อาจจะมีส่วนช่วยในการสอบ N1 ด้วยก็โอเคนะทุกคนตอนนี้แบตกล้องก็ได้หมดไปแล้วแต่ว่าเราก็อยากจะมาสรุปให้ทุกคนฟังคร่าวๆว่าสรุปก็คือ N1 เนี่ยเราอ่านไม่ได้เยอะมากแต่เราก็พยายามอ่านเรื่อยๆถ้าเรามีเวลาว่างจากการสัมภาษณ์งานแก้เรซูเม่อะไรอย่างงี้เนาะเราก็คิดว่ามันค่อนข้างเป็นมันค่อนข้างยากแต่ว่า
พอเราได้ลงไปคุกคีกับคนญี่ปุ่นจริงๆได้สัมภาษณ์กับเขาทุกวันได้อ่านเรซูเม่ได้อ่านเนื้อหาที่เขารับสมัครงานได้ตอบโต้อีเมลกับคนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนทำให้เราฝึกภาษาที่มันใช้จริงๆมากขึ้นแล้วก็คำศัพท์ที่ยากคำศัพท์ที่ใช้ในการทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เลยน่าจะมีส่วนช่วยในการที่เราสอบ N1 ผ่านมาได้โดยคะแนนก็ค่อนข้างที่จะฉิวเฉียดแล้วก็เราก็มีเรียน N1 ในห้องด้วยส่วนหนึ่งก็คิดว่า2ส่วนนี้มันทำให้เราแบบรอดมาได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้แนะนำทุกคนได้ดีมากก็คิดว่าเดี๋ยวจะพยายามเขียนรีวิวหนังสือต่างๆที่เราซื้อมาเยอะมากแต่ว่าอ่านไปน้อยมากจริงๆก็คือซื้อมาแต่คิดว่ามันดีนะเราแบบพยายามลองอ่านไปบ้างแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะมาเขียนรีวิวแนะนำให้ทุกคนดูอีกทีแล้วก็สำหรับตอนนี้ก็บ๊ายบายนะทุกคนไว้เดี๋ยวจะมารีวิวว่าเราสอบโทอีกยังไงเตรียมตัวสอบโทอีกยังไงอีกรอบนึงเนาะ